กาลครั้งนั้นเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อุบัติขึ้นมายังโลกใบนี้และพระองค์ได้ดับขันธปรินิพพานไปแล้วเวลาผ่านไปเนิ่นนานในตำนานกล่าวขานกันว่ามีพระอรหันต์รูปหนึ่งบรรลุธรรมสูงสุดในพระพุทธศาสนาได้กำเนิดและจำพรรษาไปมาอยู่ที่มลัยชนบทในลังกาทวีปด้วยเหตุนี้เองชาวบ้านจึงขนานนามชื่อของท่านว่าพระมาลัยมหาเถระเจ้าบรรดาชาวบ้านทั้งหลายในแถบนั้นต่างก็ทำบุญตักบาตรกับท่านเป็นประจำและได้ฟังธรรมที่ท่านเทศนาอยู่เสมอและปฐมบทเรื่องราวของพระมาลัยท่องนรกสวรรค์ก็เริ่มขึ้นณจุดนี้ค่ะวันหนึ่งเมื่อพระมาลัยเถระเจ้าได้เจริญฌานสมาบัติเพื่อจะได้ไปสำรวจยังดินแดนนรกภูมิทันใดนั้นแสงสว่างวาบขึ้นฉับพลันดวงจิตของท่านมาปรากฏยังดินแดนนรกเมื่อพระมาลัยปรากฏกายขึ้นมองไปยังทุกขเวทนาที่เหล่าสัตว์นรกได้รับอย่างทุกข์ทรมานจากกรรมของตนไฟที่ลุกโชนอยู่ในนรกนั้นพลันดับลงบรรดาน้ำร้อนน้ำกรดกลับกลายเป็นน้ำเย็นใสทั้งสิ้นสัตว์นรกทั้งหลายต่างยินดีที่ไม่ต้องทุกข์ทรมานเช่นการก่อนต่างพากันพนมมือนอบน้อมต่อพระมาลัยท่านจึงได้แสดงธรรมโปรดสัตว์นรกเหล่านั้นจนเหล่าสัตว์นรกซาบซึ้งและเกิดความหวังว่าตนจะได้พ้นไปจากนรกต่างตะโกนบอกชื่อและตระกูลของตนรวมถึงเล่ากรรมที่ทำไว้แล้วพากันขอร้องให้พระมาลัยเมื่อกลับขึ้นมายังโลกมนุษย์ให้เล่าเรื่องราวให้ญาติพี่น้องของตนฟังและทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้พวกตนด้วยท่านก็รับคำและเมื่อท่านกลับขึ้นมายังโลกมนุษย์ก็ได้ไปบอกกล่าวแก่ญาติพี่น้องของสัตว์นรกเหล่านั้นให้ได้รับฟังกันเมื่อญาติทั้งหลายได้ฟังต่างก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติผู้ไปบังเกิดในนรกเพื่อช่วยให้พ้นทุกข์โดยเร็วครั้งต่อมาพระมาลัยได้เจริญฌานสมาบัติเพื่อไปยังเมืองนรกอีกครั้งจะได้สำรวจนรกและสอบถามจากพญายมราชให้ละเอียดยิ่งขึ้นจะได้นำความเหล่านั้นกลับมาเทศโปรดชาวบ้านให้ประพฤติอยู่ในธรรมอันดีเพื่อจะได้ไม่บังเกิดในนรกเมื่อลงมาถึงยังดินแดนนรกและมองไปรอบๆพระมาลัยก็ได้พบกับปราสาทแห่งหนึ่งอันใหญ่โตโอฬารท่ามกลางท้องฟ้าที่มีเปลวเพลิงได้ปรากฏร่างของชายผู้หนึ่งเดินตรงมานั่นคือสิริพุทธอมาตย์ผู้รักษาปราสาทของพญายมราชพระมาลัยจึงบอกกับเขาว่าอาตมาอยากจะขอพบปะสนทนากับท่านพญายมราชสิริพุทธอมาตย์เมื่อได้ฟังพระเถระกล่าวเช่นนั้นจึงรีบไปแจ้งแก่พญายมราชว่ามีพระเถระเจ้ารูปหนึ่งได้เข้ามายังดินแดนนรกและมีความประสงค์ที่จะขอพบและสนทนากับพระองค์ขอพระองค์จงเสด็จออกไปพบพระเถระรูปนั้นเถิดพระเจ้าค่ะพญายมราชจึงรีบบอกให้สิริพุทธอมาตย์อาราธนาพระมาลัยให้นั่งบนอาสนะในมุกหน้าปราสาทแล้วสักครู่พระองค์จะออกไปพบเมื่อพระมาลัยนั่งบนอาสนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วพญายมราชก็ได้รีบออกมาพบท่านและนมัสการพระมาลัยเถระด้วยกิริยานอบน้อมแล้วได้เอ่ยสนทนาปราศัยว่าถ้าแต่พระเถระเจ้าท่านมาจากแห่งหนตำบลใดและมีนามว่าอะไรขอรับพระมาลัยก็ได้ตอบคำถามของพญายมราชในทันทีว่าชาวบ้านเรียกนามของอาตมาว่าพระมาลัยเพราะอาตมาได้จาริกไปในแถบมลัยชนบทอยู่เสมอพญายมราชได้ไต่ถามไปอีกว่าแล้วพระคุณเจ้าลงมายังดินแดนนรกในครั้งนี้มีความประสงค์สิ่งใดหรือขอรับพระมาลัยได้ตอบไปว่าที่อาตมาลงมายังดินแดนนรกครั้งนี้ก็เพื่อจะนำเอาบุพกรรมทั้งหลายของเหล่าสัตว์นรกไปบอกกล่าวแก่ญาติมิตรบนโลกมนุษย์เร่งทำบุญอุทิศส่วนกุศลแก่เหล่าสัตว์นรกพวกนั้นเพื่อจะได้พ้นกรรมจากนรกโดยเร็วและได้นำไปเทศนาสั่งสอนชาวบ้านให้ประพฤติชอบละอายเกรงกลัวต่อบาปกรรมพญายมราชจึงกล่าวว่าถ้าเช่นนั้นกระผมจะเล่าเรื่องราวของนรกภูมิและนำท่านชมดินแดนนรกเองขอรับแต่ก่อนอื่นจะขอเล่าเกี่ยวกับนรกชั้นต่างๆให้ท่านได้ทราบก่อนพระมาลัยกล่าวว่าเชิญท่านเล่าได้เลยพญายมราชจึงเล่าต่อไปว่า
นรกขุมใหญ่นั้นมีทั้งหมด8ขุมตั้งเรียงกันเป็นชั้นนรกที่มีโทษหนักสุดก็จะอยู่ต่ำที่สุดคนที่ทำกรรมชั่วมาก็ต้องตกนรกขุมใหญ่เสียก่อนแล้วในนรกขุมใหญ่แต่ละขุมก็จะล้อมรอบด้วยนรกชั้นกลางอีกทั้ง4ทิศทิศละ4ขุมหากรับโทษในนรกขุมใหญ่แล้วก็มารับโทษต่อที่นรกขุมกลางนี้ถ้าหมดกรรมแล้วก็ไปเกิดต่อไปแต่หากยังไม่หมดกรรมก็ไปรับโทษต่อในนรกขุมเล็กที่ตั้งอยู่ถัดไปทั้ง4ทิศทิศละ10ขุมขอรับรวมแล้วทั้งหมดเป็น456ขุมด้วยกันมากันเถิดขอรับกระผมจะพาท่านไปชมนรกขุมใหญ่ก่อนแล้วพญายมราชก็เดินนำพระมาลัยเมื่อมาถึงประตูเหล็กบานใหญ่แห่งหนึ่งพญายมราชก็หันมาเล่าให้พระมาลัยฟังว่านรกขุมแรกที่เราจะเข้าไปนี้มีชื่อว่าสัญญชีวนรกหรือนรกแห่งการเกิดอีกผลขอรับเมื่อประตูเหล็กเปิดออกพระมาลัยมองไปเห็นนรกขุมนี้ล้อมรอบด้วยกำแพงเหล็กทั้ง4ด้านแต่ก็ดูกว้างสุดกำลังบรรยากาศลุกโชนไปด้วยไฟดูร้อนระอุยิ่งนักพญายมราชเล่าอธิบายตามภาพที่ท่านได้พบตรงหน้าว่าภายในนรกขุมนี้นายนิรยาบาลร่างใหญ่แต่ละคนก็จะถืออาวุธหอกบ้างดาบบ้างแล้วพวกสัตว์นรกก็จะถูกฟันจนร่างกายขาดเป็นท่อนๆถูกเฉือนเนื้อจนหมดร่างกายเหลือแต่เพียงโครงกระดูกจนสิ้นใจตายอีกรอบพญายมราชก็ได้อธิบายต่อไปว่าแล้วก็จะมีลมเย็นๆที่เรียกว่าลมกรรมพัดมาให้ฟื้นขึ้นแล้วรับโทษต่อวนไปเช่นนี้เรื่อยๆจนกว่าสิ้นกรรมในนรกพระมาลัยเห็นดังนั้นก็หันไปถามพญายมราชว่าพวกเขาเหล่านี้ทำบาปกรรมอันใดหรือถึงต้องมาตกนรกขุมนี้พญายมราชก็ตอบว่าสัตว์นรกเหล่านี้เมื่อยังเป็นมนุษย์บางก็เป็นโจรปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์เป็นเจ้าคนนายคนแต่กดขี่ข่มเหงรังแกชาวบ้านหรือใช้หน้าที่โดยมิชอบบางคนก็คดโกงที่ดินไรนาวัดวาอารามขอรับพระมาลัยก็ถามเพิ่มอีกว่าแล้วพวกเขาต้องอยู่ในสันชีวนรกนี้นานแค่ไหนกันหรือพญายมราชได้อธิบายให้ฟังว่าอายุนรกกลุ่มนี้เท่ากับ500ปีนรกขอรับถ้าเทียบ1วันในนรกกลุ่มนี้กับเวลาในโลกมนุษย์แล้วคือ9ล้านปีของโลกมนุษย์ขอรับคิดคร่าวๆแล้วก็เท่ากับ1,620,000 ล้านปีในเมืองมนุษย์แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่ตกนรกแห่งนี้จะต้องรับโทษนานเท่านี้นะขอรับถ้าได้ทำบาปอย่างที่กระผมเล่าให้ท่านฟังเพียงเล็กน้อยก็จะตกในนรกนี้ไม่นานนักแต่ถ้าทำกรรมไว้มากก็จะอยู่จนกว่าจะสิ้นกรรมที่ทำไว้ขอรับพระมาลัยสลดสังเวชใจจนถึงกลับกล่าวว่าช่างเนิ่นนานนักอาตมาเวทนาพวกเขานักแต่ด้วยกรรมของเขาทำให้อาตมาทำได้เพียงวางอุเบกขาพญายมราชจึงบอกว่าใช่แล้วขอรับงั้นเดี๋ยวกระผมจะพาท่านไปชมนรกใหญ่ขุมต่อไปเลยนะขอรับแล้วก็เดินนำต่อไปพญายมราชนำพระมาลัยไปสู่นรกใหญ่ขุมที่2แล้วก็เล่าว่าพระคุณเจ้าขอรับที่นี่มีชื่อว่ากาลสุตตนรกหรือนรกได้ดำขอรับพระมาลัยมองไปเห็นนรกขุมนี้ล้อมรอบด้วยกำแพงเหล็กทั้ง4ด้านบรรยากาศลุกโชนไปด้วยไฟร้อนระอุเหมือนนรกขุมแรกก็ถามว่าทำไมถึงเรียกว่านรกได้ดำพญายมราชก็ชี้ไปพร้อมกับเล่าให้พระมาลัยฟังไปด้วยว่าการลงโทษของนรกขุมนี้สัตว์นรกจะถูกจับนอนราบกับแผ่นเหล็กร้อนแล้วนำเอาเส้นเหล็กที่ถูกไฟเผามาตีเป็นเส้นขวางบ้างแนวยาวบ้างเหมือนรอยเส้นด้ายสีดำตามร่างกายของสัตว์นรกเหล่านี้ขอรับแล้วพวกนายนิรยาบาลก็จะเอาเลื่อยมาเลื่อยตามรอยที่ทำเครื่องหมายเป็นเส้นนั้นไว้แล้วเลื่อยตัดร่างกายของสัตว์นรกเหล่านั้นต่อไปจนกว่าจะถึงอายุขัยตายไปจากนรกกลุ่มนี้ขอรับพระมาลัยก็หันไปถามพญายมราชว่าพวกเขาเหล่านี้ทำบาปกรรมอันใดถึงต้องมาตกนรกได้ดำนี้พญายมราชตอบว่าก็จะเป็นพวกที่ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตพวกที่บีบคั้นผู้อื่นด้วยดอกเบี้ยแพงเกินควรก็มีแล้วยังมีพวกสมณะที่ทุศีลด้วยขอรับพระมาลัยถามต่อไปว่า
นรกนี้เป็นขุมที่สองแสดงว่าพวกเขาต้องรับกรรมมากกว่าขุมที่แล้วใช่ไหมท่านพญายมราชพญายมราชตอบว่าถูกแล้วขอรับพระคุณเจ้าอายุนรกในขุมนี้มากกว่าขุมที่แล้วเท่าหนึ่งคือ 1,000 ปีนรกขอรับแต่1วันในนรกขุมนี้จะยาวกว่าขุมที่แล้วคือ36ล้านปีมนุษย์บวกลบคูณหารแล้วก็ได้ระดับโกรธล้านปีเราไปชมนรกขุมต่อไปกันเถิดนะขอรับเมื่อพญายมราชเดินนำมาถึงนรกใหญ่ขุมที่3สังคาตะนรกหรือนรกบทขยี้พระมาลัยได้มองไปเห็นมีภูเขาสูงใหญ่ลุกโผล่ด้วยเปลวไฟอยู่หลายลูกที่น่าแปลกใจกว่านั้นคือมีสัตว์นรกมีหัวเป็นสัตว์ต่างๆเช่นมีหัวเป็นควายหรือมีหัวเป็นหมาหมูเป็ดไก่ที่แปลกๆมีหัวเป็นคนมีตัวเป็นควายก็มีพวกสัตว์นรกเหล่านั้นกำลังวิ่งหนีอย่างสุดชีวิตทันใดนั้นภูเขาใหญ่ที่ลุกด้วยเปลวไฟก็เคลื่อนเข้ามาบดขยี้สัตว์นรกเหล่านั้นจากทั้ง4ทิศจนแหลกเป็นจุลพวกที่หนีไปได้ก็จะวิ่งผ่านพื้นอันร้อนด้วยไฟไปเจอนายนิรยาบาลเอาอาวุธไล่เสียบแทงอยู่ดีพระมาลัยก็รำพึงออกมาว่าคนเรานี้เกิดมาแสนยากแทนที่จะทำความดีกลับทำความชั่วเพื่อมาทนทุกข์ทรมานในนรกแบบนี้พญายมราชตอบว่านั่นน่ะสิขอรับพระคุณเจ้าพวกที่อยู่ในกลุ่มนี้ชอบประพฤติผิดในกามพวกที่ฆ่าสัตว์โยนสัตว์เข้าไปในกองไฟก็เป็นส่วนมากอายุนรกในกลุ่มนี้คือ 2,000 ปีนรกขอรับ1วันในนรกกลุ่มนี้เท่ากับ145ล้านปีมนุษย์กระผมคงไม่บรรยายเทียบกับจำนวนวันของมนุษย์แล้วนะขอรับเพราะมันนานมากๆเราไปชมนรกกลุ่มที่4กันเถิดขอรับนรกใหญ่กลุ่มที่4พระมาลัยได้มองไปเห็นดอกบัวเหล็กยักษ์สีแดงเหมือนเปลวไฟขึ้นอยู่เต็มนรกพญายมราชก็เล่าทันทีว่าโรรุวานรกหรือนรกที่เต็มไปด้วยเสียงร้องพวกที่เป็นพยานเท็จเพราะเห็นแก่สินบนบ้างชิงเอาของที่เขาจะถวายแด่ภิกษุสงฆ์ชิงภรรยาและทรัพย์บริวารของผู้อื่นและพวกมีวจีกรรมเป็นส่วนมากก็จะมาตกนรกกลุ่มนี้และเมื่อมองต่อไปที่ภาพที่พระมาลัยได้เห็นก็คือพวกสัตว์นรกจะปีนขึ้นไปที่ดอกบัวเหล็กนั้นดอกบัวก็จะค่อยๆบานออกพวกสัตว์นรกก็จะถูกดูดเข้าไปแล้วกลีบก็จะหุบทันทีแล้วเปลวไฟก็ลุกโชนขึ้นสัตว์นรกที่ถูกเปลวเพลิงเผาอยู่ในนั้นก็จะกรีดร้องด้วยความทรมานพระมาลัยได้บอกกับพญายมราชว่าน่ากลัวมากนี่เพียงแค่อาตมาได้เห็นยังรู้สึกสยดสยองขนาดนี้แล้วระยะเวลาในนรกแห่งนี้ล่ะท่านพญายมราชจึงบอกว่า 4,000 ปีนรกขอรับแต่1วันในนรกกลุ่มนี้ยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกเท่ากับ234ล้านปีมนุษย์แต่อย่างที่เรียนท่านไปนั่นหลักขอรับไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่ตกนรกแห่งนี้จะต้องรับโทษนานเท่านี้ขึ้นอยู่กับกรรมหนักเบาของแต่ละคนเท่านั้นแล้วพญายมราชก็เดินนำพระมาลัยไปยังขุมนรกต่อไปนรกขุมใหญ่ขุมที่5พระมาลัยได้มองไปก็เห็นว่ามีดอกบัวเหล็กยักษ์สีแดงมีเปลวไฟขึ้นอยู่เต็มนรกเหมือนนรกขุมที่แล้วก็ถามพญายมราชไปว่าอาตมาเห็นว่ามีดอกบัวเหล็กเพลิงเหมือนขุมที่แล้วเลยนะท่านพญายมราชก็อธิบายให้ท่านเข้าใจว่าใช่แล้วขอรับที่นี่คือมหาโรรุวนรกหรือนรกที่เต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องโหยหวนคำว่ามหาก็ต้องมากกว่าขุมที่แล้วแน่นอนถ้าพระคุณเจ้าสังเกตดูดีๆกลีบดอกบัวจะไม่หุบสนิทและมีกลีบที่แหลมคมกว่าโรรุวานรกขอรับพระมาลัยได้เฝ้ามองดูการลงโทษในนรกแห่งนี้ต่อไปก็ได้เห็นว่าบรรดาสัตว์นรกที่กรีดร้องอยู่บนดอกบัวเหล็กนั้นบางส่วนได้กระโดดหนีลงมาที่พื้นนรกเบื้องล่างหวังว่าจะวิ่งหนีการลงโทษแต่ทันใดนั้นเองสุนัขนรกที่อยู่รอบๆก็วิ่งเข้ารุมกัดแทะสัตว์นรกเหล่านั้นทันทีจนเหลือแต่กระดูกไม่นานนักจากกระดูกก็จะกลับฟื้นเป็นสัตว์นรกและนายนิรยาบาลก็คอยเอาอาวุธไล่ให้ปีนขึ้นไปบนดอกบัวเหล็กนั้นอีกเช่นกันว
วนเวียนจนกว่าจะสิ้นกรรมแล้วท่านพญายมราชก็อธิบายต่อไปว่าสำหรับพวกที่ชอบดื่มสุราเสพยาเสพติดก็จะมาอยู่ในกลุ่มนี้เป็นอันมากขอรับระยะเวลาในนรกกลุ่มนี้คือ 8,000 ปีนรกโดย1วันในนรกกลุ่มนี้ยาวกว่า 6,000 ล้านปีมนุษย์ขอรับไปดูที่กลุ่มที่6กันเถิดขอรับเมื่อมาถึงนรกกลุ่มที่6พระมาลัยถึงกับบอกพญายมราชว่ากลับจากเยี่ยมชมนรกครั้งนี้อาตมาเห็นทีต้องเทศโปรดญาติโยมให้เห็นถึงโทษที่จะได้รับในนรกเป็นอันมากพวกเขาจะได้ตั้งใจรักษาศีลไม่ต้องมารับโทษที่นี่พญายมราชก็ตอบรับว่ากระผมก็หวังเช่นนั้นขอรับที่นี่คือนรกกลุ่มที่6มีชื่อว่าตาปนะนรกคือนรกที่แผดเผาขอรับบรรยากาศในนรกแห่งนี้เต็มไปด้วยเหลาเหล็กซึ่งโตเท่าลำตาลสัตว์นรกจะถูกนายนิรยาบาลไล่ให้ขึ้นไปบนปลายเหลาเหล็กซึ่งโตเท่าลำตาลแล้วสัตว์นรกจะถูกเสียบบนปลายเหลานั้นแล้วก็จะมีเปลวไฟลุกโชนไหม้เหล่าสัตว์นรกอีกทีจนไหม้เกรียมหน้าสยดสยองยิ่งนักแล้วจะมีสุนัขนรกวิ่งเข้ามากระชากลากซากศพสัตว์นรกออกมาจากเหลาเหล็กเคี้ยวกินจนเหลือแต่กระดูกจนตายไปอีกรอบแล้วต้องกลับไปมีชีวิตใหม่วนเวียนเช่นนี้จนกว่าจะใช้กรรมหมดสิ้นพระมาลัยถึงกับรำพึงว่าอาตมาผ่านนรกแต่ละขุมมารู้สึกว่าพวกเขาทุกข์ทรมานมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะท่านพญายมราชได้อธิบายต่อไปเรื่อยๆว่าขอรับยิ่งไปยังนรกขุมที่ลึกลงไปไฟนรกก็จะยิ่งร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆและนรกขุมนี้สำหรับพวกที่ชอบทิ่มแทงสัตว์เสียบสัตว์เป็นๆเผาสัตว์ทั้งเป็นบ้างให้ทรมานจนตายอายุของตาปนะมหานรกนี้เท่ากับ 16,000 ปีนรกโดยอายุ1วันในนรกขุมนี้คือ 9,216 ล้านปีของโลกมนุษย์สัตว์นรกเหล่านี้ก็รับโทษตามระดับกรรมของตนไปด้วยขอรับแล้วพญายมราชก็เดินนำต่อไปแล้วก็มาถึงนรกขุมที่7มหาตาปนะนรกคือนรกที่ทรมานด้วยการแผดเผายิ่งกว่าตาปนะนรกการลงโทษก็ไม่ได้ต่างจากตาปนะนรกแต่เพิ่มความทรมานให้สัตว์นรกเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนเบื้องหน้าของพระมาลัยมีภูเขาเหล็กลุกเป็นไฟตั้งอยู่เป็นลูกๆรอบภูเขานั้นมีขวากเหล็กแหลมคมปักเรียงรายอยู่เหนือพื้นเหล็กแดงซึ่งร้อนแรงด้วยไฟมากมายนายนิรยาบาลทั้งหลายต่างถืออาวุธที่ลุกแดงด้วยไฟไล่ทิ่มแทงสัตว์นรกบังคับให้ขึ้นไปบนภูเขาไฟอันแดนฉานสัตว์นรกก็ถูกเผาไหม้และกรีดร้องด้วยความทรมานแล้วก็จะมีลมนรกที่พัดให้สัตว์นรกร่วงหล่นลงมาเบื้องล่างจนสิ้นใจไปอีกรอบแล้วก็จะฟื้นคืนชีพมารับกรรมวนเวียนอย่างนี้ต่อไปพญายมราชเล่าให้พระมาลัยฟังว่านรกกลุ่มนี้ครึ่งกลับขอรับพระมาลัยก็สงสัยจึงถามไปว่าเวลาครึ่งกลับคือระยะเวลานานแค่ไหนพญายมราชจึงบอกว่าอุปมาเปรียบเทียบง่ายๆถ้าเวลา1 กลับคือการที่ภูเขาหินสูงใหญ่ขนาดกว้างยาวและสูงด้านละ1 โยชน์หรือประมาณ16 กิโลเมตรแล้วในทุกๆ100 ปีจะมีเทวดาเอาผ้าเนื้อละเอียดมาลูบที่ภูเขา1 ครั้งจนกว่าภูเขานั้นจะเหี้ยนเตียนลงไปขอรับแต่เวลาครึ่งกลับก็ลดลงจากนี้ครึ่งหนึ่งขอรับพระมาลัยได้ฟังก็บอกว่ายาวนานจนรู้สึกประมาณไม่ได้เลยนะแล้วพญายมราชก็พยักหน้ารับแล้วเดินนำไปยังมหานรกขุมที่8ต่อไปนรกขุมที่8อเวจีมหานรกคือนรกที่ลงโทษสถานหนักมิขาดสายพญายมราชเล่าถึงอเวจีมหานรกแห่งนี้ให้พระมาลัยได้ฟังว่าเป็นมหานรกขุมสุดท้ายที่มีขนาดใหญ่ที่สุดมีโทษแห่งการกระทำหนักที่สุดและมีอายุไขนานที่สุดคือ1 กับสัตว์นรกในกลุ่มนี้จะได้รับความทุกข์แสนสาหัสเสมือนถูกตรึงให้อยู่กับที่ไม่สามารถขยับไปไหนได้ในกำแพงเหล็กทุกด้านภายในมีเปลวไฟร้อนระอุไหม้สัตว์นรกอยู่ตลอดเวลาทั้งกลางคืนกลางวันไม่มีว่างเว้นพระมาลัยได้เห็นภาพที่อยู่ตรงนั้นก็ได้แต่สะท้อนใจและกล่าวถามพญายมราชไปว่าข
พวกเขาเหล่านี้ทำกรรมหนักขนาดไหนหรือท่านพญายมราชก็ตอบทันทีว่าพวกที่ทำอนันตริยกรรมขอรับเช่นฆ่าบิดาฆ่ามารดาฆ่าพระอรหันต์ทำสงฆ์ให้แตกกันหรือทำพระพุทธเจ้าให้โห่พระโลหิตอย่างที่พระเทวทัตนั่นไงขอรับที่กลิ้งหินลงมาหมายจะทำร้ายพระพุทธเจ้าแม้เพียงจะห่อพระโลหิตก็ต้องตกลงมาในอเวจีมหานรกขอรับถึงจะทำเพียงครั้งเดียวไม่ว่าด้วยสาเหตุอะไรก็ตามก็ถือเป็นกรรมที่หนักมากพระมาลัยได้แต่ตั้งจิตอย่างแน่วแน่ว่าการกลับขึ้นไปยังโลกมนุษย์ครั้งนี้จะต้องเทศนาสั่งสอนให้ชาวบ้านทำความดีละเว้นกรรมชั่วต่างๆเพื่อที่เขาเหล่านั้นจะได้ไม่ต้องมาทนทุกข์ทรมานใช้กรรมในนรกเช่นนี้ในขณะที่กำลังคิดอยู่นั้นพญายมราชก็เอ่ยขึ้นว่ากระผมนิมนต์พระคุณเจ้าไปนั่งพักเพื่อสนทนากันที่ปราสาทก่อนดีกว่าขอรับแต่ระหว่างทางกระผมขอเล่าถึงนรกพิเศษแห่งหนึ่งไปพลางๆเลยนะขอรับพระมาลัยเลยถามไปว่านรกพิเศษอย่างนั้นหรือท่านพญายมราชพญายมราชก็เอ่ยต่อไปว่าใช่แล้วขอรับนรกนั้นคือโลกันตนรกตั้งอยู่ระหว่างจักรวาลทั้งสามเป็นนรกที่มืดมิดที่สุดไม่มีแสงอันใดส่องไปถึงได้บรรดาสัตว์นรกทั้งหลายในนี้มีร่างกายใหญ่โตมีเล็บมือเล็บเท้ายาวคล้ายอสูรกายใช้เล็บมือเล็บเท้าเกาะเชิงเขาจักรวาลไต่ไปไต่มาเหมือนค้างคาวบรรดาแง่งหินของเชิงเขาที่มีความคมก็เชื่อเฉือนร่างกายของสัตว์นรกที่ผ่านไปเป็นแผลเวอะหวะทั้งตัวสัตว์นรกในกลุ่มนี้ต่างก็มองไม่เห็นกันแต่ถ้าคลำไปเจอสัตว์นรกอีกตัวต่างฝ่ายต่างก็เอาเล็บจิกเนื้อซึ่งกันและกันเพราะคิดว่าเป็นอาหารต่างคนต่างที่จะห้ามหันกันจนถ้าหล่นไปในน้ำเบื้องล่างนั้นก็จะเป็นน้ำเย็นจนเหมือนน้ำกรดละลายร่างสัตว์นรกเหล่านั้นจนสลายไปแล้วพวกมันก็จะกลับคืนชีพมาไต่เชิงเขาเช่นเดิมขอรับพระมาลัยได้ถามต่อไปอีกว่าแล้วที่โลกันตนรกนี้มีอายุเท่าไหร่หรือท่านพญายมราชดูเป็นนรกที่โทษหนักกว่าที่อาตมาพบในมหานรกทั้ง8เสียอีกพญายมราชได้บอกว่าเวลา1 พุทธันดรหรือระยะเวลาระหว่างที่ศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งสูญสิ้นแล้วและพระพุทธเจ้าพระองค์ใหม่ยังไม่อุบัติขอรับและสัตว์นรกที่อยู่ในโลกันตนรกมีกรรมหนักจากการทำร้ายทรมานพ่อแม่โดยปราศจากกตัญญูกตเวทีหรือเป็นมิจฉาทิฏฐิบุคคลไม่เชื่อบุญบาปไม่เชื่อนรกสวรรค์แล้วทำบาปอยู่เป็นนิดอีกประการหนึ่งได้ประกอบกรรมชั่วยิ่งนักเช่นประทุษร้ายท่านผู้ทรงศีลทรงธรรมหรือฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นประจำทุกวันเลยต้องมาทนทุกข์ทรมานอยู่ที่นี่พระมาลัยยังคงซักถามต่อไปว่าแล้วมีโอกาสที่จะมีแสงสว่างเกิดขึ้นในโลกันตนรกบ้างหรือไม่พญายมราชเลยบอกว่าเมื่อมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาอุบัติในโลกจึงจะมีโอกาสปรากฏเป็นแสงสว่างขึ้นแวบหนึ่งประมาณชั่วฟ้าแลบหรือชั่วระยะลัดนิ้วมือเดียวเท่านั้นขอรับเมื่อเดินกลับมาถึงยังปราสาทพอดีพญายมราชก็กล่าวว่าเอาล่ะขอรับขอนิมนต์นั่งพักกันสักครู่นะขอรับแล้วอีกสักพักเราจะไปชมนรกขุมกลางต่อไปนี่เป็นปฐมบทจุดเริ่มต้นการท่องนรกสวรรค์ของพระมาลัยเท่านั้นตอนต่อไปพระมาลัยจะสนทนากับพญายมราชว่าอย่างไรและนรกขุมกลางจะเป็นอย่างไรติดตามตอนต่อไปได้ใน Channel เทพนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ